อาหารของคุณอยู่ค่ะที่หนึ่งเมื่อได้อาหารครบแล้วช่วยกดปุ่มยืนยันบนหน้าจอด้วยค่ะทานอาหารให้อร่อยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะทานอาหารให้อร่อยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะมีเทคนิคไหนอ่ะใส่กระชอนด้วยน่ากินมากเลยเมื่อได้อาหารครบแล้วช่วยกดปุ่มยืนยันบนหน้าจอด้วยค่ะทานอาหารให้อร่อยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ ถึงแล้วกินกันแบบนี้เดี๋ยวจิ้มจิ้ม
นบนหน้าจอด้วยค่ะ